กไหลลงมาด้วยอ่ะแป๊บนึงนะทุกคนคือแบบสวยมากดูดิอุ๊ยสวยมากทุกคนสวยมากนี่งามยังวะแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปเลยทุกคนตัวลึกนะเตรียมตัวจับปลาเลยชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วย